มีปลาอะไรนู่นน่ะป้ามองไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วปลากระพงแบบนั้นเลยลูกแบบที่อยู่ในห่อนั่นแหละสวยโอ้ม้าดูสวยอันนี้สวยเอากี่อัน ไม่ได้ให้ฟังซื้อฟังซื้อทำไมอ่ะ แล้วม้าบอกว่าให้มาเลือกอ่ะ ฟังบอกเจ๊มาบอกเจ๊หรอ มาขอบ้าง มาบอกเจ๊หรอกมันไม่ได้บอกน้องเสีย มาขอบ้าง ขอ